สวัสดีครับวันนี้มาทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินที่ลึกลับและโหดที่สุดในโลกนี่คือ B-2 Spirit เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนของสหรัฐอเมริกาจุดเด่นของมันคือรูปร่างแบบปีกบินที่ช่วยลดการตรวจจับของเรดาร์มันสามารถบินได้ไกลกว่า 10,000 กิโลเมตรโดยไม่ต้องลงจอดและบรรทุกระเบิดได้มากถึงเกือบ20 ตันใช้ได้ทั้งระเบิดธรรมดาและอาวุธนิวเคลียร์เคยถูกใช้จริงในสงครามโคโซโวและอิรักเพื่อโจมตีเป้าหมายสำคัญจากระยะไกลถึงจะมีเพียงไม่กี่ลำในโลกแต่ทุกลำคืออาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ศัตรูต้องกลัวนี่แหละครับ B-2 Spirit ผีทิ้งระเบิดแห่งท้องฟ้าถ้าชอบคลิปแนวนี้กดติดตามไว้เลยครับ